วันนี้หมอจะมาเล่าถึงการปฏิบัติตัวบางอย่างนะคะสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคไตนะคะแล้วก็สำหรับบุคคลทั่วไปที่ควรจะลดหรือว่าเลี่ยงหรือว่าเลิกไปเลยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะวันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าให้ฟังสำหรับการปฏิบัติตัวอีกหนึ่งอย่างนะคะที่บางทีก็จะละเลยกันไปนะคะบางทีในมุมของทั้งคนไข้ไตแล้วก็คนไข้ทั่วไปค่ะส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นโรคไตหรือไม่เป็นโรคไตก็กลัวการที่จะมีไตผิดปกติกลัวที่จะมีไตเสื่อมมากขึ้นอยู่ดีนะคะบางทีเราก็จะมาคุยกันต่างๆมากมายเลยนะคะสำหรับคุมอาหารยังไงหลีกเลี่ยงยาแบบไหนมีการจะทำยังไงบ้างที่จะทำให้ไตเราดีขึ้นมาหรือว่าจะทำให้ไตเราเสื่อมน้อยลงค่ะมีอยู่วันหนึ่งนะคะหมอก็ได้ตรวจคนไข้เป็นคนไข้ไตนะคะโดยที่รับการปรึกษามาว่าคนไข้ก็มีค่าครีเอตินินระดับประมาณหนึ่งนะคะสุดท้ายแปลงมาเป็น GFR แล้วก็เป็นไตเสื่อมเป็นไตเรื้อรังระยะที่3ค่ะหลังจากแนะนำการดูแลทั้งหมดนะคะหมอก็รู้สึกทำไมถึงได้กลิ่นที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สรุปว่าก็คือคนไข้สูบบุหรี่นะคะหมอจะขออนุญาตแนะนำเช่นนี้นะคะว่าการทำบางอย่างนะคะเช่นการทานยาก็จะมีผลดีมีผลเสียใช่ไหมคะการปฏิบัติตัวบางอย่างหลายๆอย่างนะคะจะมีข้อดีจะมีข้อเสี่ยงในหลายๆอย่างก็จะเทียบประโยชน์กับความเสี่ยงแล้วก็คิดว่าเราควรจะทำยังไงกินอาหารแบบนี้ดีไหมหรือจะเลี่ยงอาหารแบบนี้ดีหรือควรจะทานเท่าไหร่ค่ะแต่สำหรับการสูบบุหรี่แล้วนะคะหมอก็คิดว่าหมอยังแทบจะไม่ได้เห็นข้อดีของการสูบบุหรี่เลยนะคะว่ามันจะมีข้อดีอะไรบ้างนะคะดังนั้นสำหรับคนไข้ไตนะคะทุกระยะคนไข้ไตทุกแบบคนไข้ไตไม่ว่าจะเป็นไตแบบไหนนะคะรวมทั้งบุคคลทั่วไปด้วยค่ะหมอก็แนะนำว่าควรจะเลิกบุหรี่นะคะการสูบบุหรี่ค่ะมีข้อมูลยืนยันแล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นโรคไตค่ะก็จะทำให้ไตแย่ลงนะคะรวมทั้งการสูบบุหรี่ค่ะด้วยระยะเวลาที่นานพอสมควรนะคะอันนี้เราทราบกันอยู่แล้วนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปอดได้เช่นถุงลมโป่งพองนะคะหรือว่าเป็นมะเร็งปอดได้มีความสัมพันธ์กันนะคะบางคนก็จะใช้คำพูดที่ว่าเนี่ยเห็นคนนี้เขาสูบบุหรี่มาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะเป็นโรคอะไรเลยนะคะแต่ในมุมที่หมอได้เห็นคนไข้อะค่ะไปดูคนไข้ถุงลมโป่งพองนะคะซักประวัติกลับไปค่ะคนไข้ก็จะมีการที่สูบบุหรี่นะคะมาเป็นเวลานาน10 ปี20 ปีสูบทีก็เป็นปริมาณเยอะๆนะคะเช่นวันหนึ่งเป็นซองเป็น2 ซองอย่างนี้เป็นต้นนะคะพอเห็นคนไข้กลุ่มนี้ที่ไรนะคะคนไข้ก็จะมานอนด้วยอาการเหนื่อยอาการหอบนะคะถุงลมโป่งพองนะคะก็คือหลอดลมตีบอะค่ะคนไข้ก็จะเหนื่อยเหมือนหายใจเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีซึ่งหมอคิดว่าเป็นความทุกข์ทรมานอย่างหนึ่งนะคะในคนไข้กลุ่มนี้เราก็จะแนะนำเลิกสูบบุหรี่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าเมื่อเกิดอาการของโรคไปแล้วอะค่ะก็คือตัวปอดมีการโดนทำลายไปแล้วนะคะก็คือแย่ไปแล้วนั่นเองค่ะดังนั้นใครที่ยังไม่เป็นโรคค่ะก็ควรถ้าเกิดว่าสูบบุหรี่อยู่หมอก็แนะนำให้หยุดนะคะรวมทั้งยังมีโอกาสที่จะเป็นโรคอื่นอีกนะคะเช่นคนไข้เป็นเส้นเลือดสมองตีบค่ะคนไข้วันหนึ่งนะคะตื่นมาเป็นแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดแบบนี้นะคะโอกาสถ้าเกิดเราเป็นบุคคลทั่วไปนะคะอาจจะไม่ได้เห็นคนในลักษณะเช่นนี้แต่ในมุมที่หมอเป็นหมอแล้วก็ได้ดูได้เห็นคนไข้ในลักษณะเช่นนี้ค่ะคนไข้บางคนอายุไม่เยอะนะคะ30 40 50 ปีแค่นั้นเองนะคะตื่นเช้ามาหรือกำลังทำอะไรอยู่นะคะก็จะตกใจตัวเองมีแขนขาอ่อนแรงอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอซักประวัติกลับไปก็จะเจอประวัติว่าสูบบุหรี่มาเป็นเวลานานๆนะคะอีกกลุ่มโรคหนึ่งที่เป็นกลุ่มโรคสำคัญนะคะแล้วก็สัมพันธ์มากๆเลยกับการสูบบุหรี่ก็คือการที่มีความผิดปกติของเส้นเลือดหัวใจนะคะมีเส้นเลือดหัวใจตีบค่ะกลุ่มนี้คนไข้ก็จะมาด้วยอาการของเจ็บแน่นหน้าอกนะคะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะคะเจ็บแน่นๆบริเวณบางทีก็เป็นตรงกลางนะคะลิ้นปี่บางคนก็เป็นข้างซ้ายมีเหงื่อแตกใจสั่นนะคะหรือบางคนอาจจะบอกหมอได้แค่เหมือนเป็นความอึดอัดไม่สบายตัวอย่างเงี้ยค่ะพอมาถึงตรวจคลื่นหัวใจก็กลายเป็นหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งความทุกข์ทรมานหมอคิดว่ามีเยอะพอสมควรเลยนะคะแล้วพอเวลาเกิดเรื่องแล้วอะค่ะมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้นะคะสำหรับคนไข้ไตก็เช่นกันนะคะสำหรับคนไข้ไตทุกระยะคนไข้ไตทุก
ทุกแบบนะคะหมอแนะนำให้เลี่ยงการสูบบุหรี่นะคะบางคนจะมาถามอีกนะคะในเมื่อเกิดภาวะแทรกซ้อนไปแล้วค่ะมีโรคหัวใจไปแล้วนะคะมีเส้นเลือดสมองไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะควรจะหรือว่ามีโรคไตไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะควรจะเลิกสูบบุหรี่หรือไม่นะคะไม่ว่าท่านจะมีโรคประจำตัวแล้วหรือไม่นะคะยังไงก็ควรจะเลิกสูบบุหรี่นะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจแล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเส้นเลือดสมองอีกนะคะรวมทั้งโรคหัวใจก็จะแย่ลงนะคะเป็นไตแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคปอดอีกนะคะดังนั้นถ้าเกิดคิดได้เมื่อไหร่นะคะว่าเห็นประโยชน์ของการที่จะเลิกสูบบุหรี่หมอก็แนะนำว่าก็ตัดใจนะคะหาวันที่เราตั้งใจไว้วันหนึ่งอะค่ะว่าวันนี้แหละจะเป็นวันที่เราประกาศแล้วว่าจะเลิกสูบบุหรี่นะคะแล้วก็พยายามเลิกให้ได้ค่ะถ้าเกิดใครยังคิดนะคะว่าการสูบบุหรี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วนะคะเลิกสูบบุหรี่ไม่ได้ค่ะหมอยังแนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าการสูบบุหรี่มีผลกับคนที่อยู่รอบข้างท่านด้วยนะคะคนที่ท่านรักอะค่ะมีผลข้างเคียงจากการสูบบุหรี่ได้นะคะอันนี้หมอคิดว่าเป็นสิ่งที่คนทั่วไปก็จะรับทราบอยู่แล้วนะคะแต่บางทีก็จะรู้สึกว่ามันไม่เกิดหรอกหรือว่ามันอีกนานมากเลยนะวันนี้ขอสูบบุหรี่ก่อนละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเลิกก็ผัดวันอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆนะคะขออนุญาตเล่าเคสหนึ่งนะคะก็คือหมอเคยเจอผู้ป่วยรายหนึ่งนะคะเป็นผู้หญิงอายุไม่เยอะค่ะอายุไม่ถึง40ปีนะคะแล้วก็นอนอยู่ ICU ด้วยคนไข้เป็นมะเร็งปอดนะคะระยะสุดท้ายในเคสนี้หมอไม่ได้เป็นคนไข้ของหมอนะคะแต่หมอก็เหลือไปเห็นทำไมคนไข้อายุน้อยทำไมดูเหนื่อยจังเลยก็ไปขอถามคุณพยาบาลนิดนึงนะคะแต่หมอแอบเห็นนะคะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะก็มีอายุพอสมควรนะคะมาเหมือนกับว่าดูคนไข้แล้วก็สีหน้าเขาคือเศร้ามากอะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะสุดท้ายคุณพยาบาลเล่าให้ฟังว่าคนนั้นนะคะเป็นคุณพ่อของคนไข้นะคะแล้วก็สูบบุหรี่มาตลอดเลยค่ะตั้งแต่ลูกยังเล็กนะคะแล้วก็ไม่เลิกสูบคือสูบอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆแล้วก็อยู่บ้านเดียวกันนะคะพอสูบบุหรี่แล้วก็ลูกก็ได้รับควันบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะสะสมมาเรื่อยๆนะคะหมอคงตอบให้ไม่ได้ว่าในการที่คนไข้รายนั้นนะคะเป็นมะเร็งปอดเป็นจากบุหรี่อย่างเดียวหรือไม่หรือว่าอาจจะเป็นสาเหตุอย่างอื่นหรือไม่แต่หมอก็คิดว่าผู้ชายคนนั้นนะคะที่เขาต้องมาดูลูกของตัวเองเป็นมะเร็งปอดแล้วเขาก็คงจะโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะว่าเป็นจากตัวเขาเองอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายคนไข้รายนั้นก็คือจากไปนะคะก็คือแย่ลงแล้วก็ผู้ชายคนนั้นก็คงจะเศร้ามากๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่หมอเคยดูแล้วหมอก็คิดว่าถ้าใครได้เห็นภาพนั้นนะคะหมอคิดว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ได้ยากมากนะคะกับการที่ถ้าวันหนึ่งเห็นคนที่เรารักแย่ลงจากการที่อาจจะเป็นการกระทำบางอย่างของเราเองหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันนี้นะคะหมอก็อยากจะมาแนะนำเชิญชวนนะคะสำหรับท่านใดที่ยังสูบบุหรี่อยู่หรือว่ามีญาติคนใกล้ชิดสูบบุหรี่ค่ะหมออยากจะให้เห็นความสำคัญการมีประโยชน์ของการเลิกสูบบุหรี่นะคะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมนะคะหมอจะทำไว้ในเพลย์ลิสต์หลายๆเพลย์ลิสต์นะคะสำหรับคำถามที่ถามหมอมาโดยส่วนใหญ่นะคะหมอจะมีคำตอบอยู่ในเพลย์ลิสต์อยู่แล้วนะคะสามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมได้นะคะหมอแยกหมวดหมู่ไว้ให้เหมาะสำหรับคนไข้แต่ละกลุ่มอยู่แล้วค่ะและสำหรับท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ